สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้พาเพื่อนๆมากินซาชิมิรวมทะเลค่ะมากินกันเลยค่ะいただきます。ใสๆเลยค่ะเพื่อนๆ
าเฮือรสชาติดีมากๆเลยค่ะชิโรยมีลูกเป็นกุ้งหวานค่ะเพื่อนๆกุ้งชนิดนี้อร่อยมาก ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากับไอซ์จารุวรรณชาแนล สวัสดีค่ะ